ต้อนรับสู่ชิงคุเทเรวันนี้เราจะมาสำรวจหมู่บ้านเล็กของชาวประมงในอดีตที่เป็นที่เที่ยวยอดฮิตของลิกูเรียรีเชียนในอิตาลีกันจ้าคราวนี้เราเดินทางมาด้วยการใช้รถไฟจากเมืองที่ชื่อว่าเลวันโตซึ่งน่าจะเป็นการเดินทางที่สะดวกและก็ประหยัดที่สุดการขับรถระหว่างเมืองนั้นอาจใช้เวลามากถึง1 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดนั่งรถไฟทะลุอุโมงค์แล้วก็แค่5 นาทีก็ผ่านไปได้แล้วบุองจิโอโนตอนนี้เราอยู่ที่ริโอมาจิโอเรเมืองหนึ่งในชิงโคเทเรในย่านริกูเรียของอิตาลีนะจ๊ะวันนี้เราเดินทางมาด้วยรถไฟแล้วก็เวลาลงจากรถไฟมาถึงแล้วอะวิวอีกข้างหนึ่งที่ประตูเปิดมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะตะดาคราวที่เรามาเนี่ยมันก็เป็นประมาณปี 2019 หรือไม่ก็ 20 เนี่ยเป็นช่วงแรกหลังจากโควิดที่เขาให้เริ่มเดินทางท่องเที่ยวได้แล้วตอนนั้นเราก็ฉวยโอกาสมาเที่ยวชิงคุเทเรก่อนเพราะได้ยินมาว่ามันเป็นที่ที่คนมาเที่ยวเยอะมากและปกติก็จะแน่นเอียดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพิ่งเปิดหลังจากมีโควิดแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีคนมากซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะตอนนั้นน่ะมาแล้วแบบการท่องเที่ยวน้อยมากสวยคราวนี้เรามาใหม่ในปี 2023 เราก็จะมาดูกันว่านักท่องเที่ยวจะมากไหมแบบตอนนี้เราก็เดินข้ามรถไฟมาแล้วก็กำลังเดินเข้าตัวเมืองซึ่งการเข้าตัวเมืองต้องเดินผ่านอุโมงค์ลอดใต้ภูเขาหลังจากเราเดินทะลุอุโมงค์ออกมาแล้วเราก็จะมาเจอเมืองซึ่งเราก็เพิ่งเห็นว่าอุโมงค์นี้ชื่ออุโมงค์แห่งความรักเวลเดลอมอเรตอนนี้เราก็จะไม่สำรวจเมืองเราก็จะไปที่ชายหาดกันมาตัดสินใจว่าจะไปถึงก่อนที่ไปมารีน่านะครับตอนนี้เราก็โผล่มาที่มารีน่าเรียบร้อยแล้วก็ความประทับใจแรกขอบอกว่านักท่องเที่ยวไม่ได้มากเหมือนที่คิดก็ไม่รู้เป็นเพราะว่ามันหมดช่วงฤดูการท่องเที่ยวแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเรามาช่วงที่ประมาณตอนเกือบจะจบของหน้าร้อนแล้วหรือว่ากำลังเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงเพราะฉะนั้นถ้าดูเมฆบนท้องฟ้าก็จะเห็นว่ามีเมฆเยอะแล้วบางครั้งก็มีฝนประปรายแต่ตอนนี้ที่เรามาอยู่ที่เมืองนี้โชคดีแดดออกพอดีแล้วเราก็จะมาดูกันว่าคราวที่แล้วอ่ะเรามาจำได้ว่าถ่ายรูปเป็นบนโขดหินซึ่งมีน้องๆริโอมาจิโอเรเป็นหมู่บ้านแรกถ้าเรานับจากลาสเปเซียของชิงโคเทเรหลังจากนี้เราจะค่อยๆไล่ไปอีก4 หมู่บ้านจนไปสุดที่เมืองที่เราใช้เป็นเบสในการสำรวจชิงโคเทเรครั้งนี้ซึ่งคือเลวันโตนั่นเองส่วนที่ริโอมาจิโอเรเนี่ยในมารีนาน้ำมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเมืองต่อไปว่าเมืองไหนน่าเล่นเราก็จะลงไปจุ่มตัวในเมืองนั้นกันก็ตอนนี้เราก็กลับมาที่สถานีรถไฟเมืองริโอมาจิโอเรอีกครั้งหนึ่งใช้เวลาไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงได้ก็พอแล้วเมืองนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้เรามารอรถไฟเพื่อที่จะเดินทางไปยังหมู่บ้านต่อไปที่ชื่อว่ามานาโรลานั่นเองลงจากรถไฟแล้วนั่งมาแค่5 นาทีเองตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านที่2แล้วนะจ๊ะมานาโรลาก็เมืองนี้คราวที่แล้วที่เรามาเยี่ยมชิงโคเทเรด้วยรถยนต์เราก็ใช้ที่นี่เป็นที่พักหลักแล้วเราก็เดินทางไปเมืองอื่นๆด้วยรถยนต์เนาะแต่ขอบอกว่าการเดินทางโดยรถไฟสบายกว่ามากแล้วก็ถ้าดูผู้คนที่มาเยี่ยมด้วยการเดินทางโดยรถไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายอะไรที่เราคิดว่ามันจะแย่กว่านี้เราคิดว่ามันจะแย่กว่านี้จริงๆมันก็กำลังดีโอเคไม่เหงาเกลรถไฟออกไปแล้วเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็มาถึงแค่เมืองที่2ของชิโกแทเรเองมานาโรล่าไปต่อไม่ไหวเพราะว่าอากาศดีแล้วก็น้ำน่าเล่นมากคลื่นอาจจะแรงไปนิดนึงถ้าเรามองไปทางข้างหลังนี้นะแต่ว่าด้วยความที่มีคนลงน้ำมากมายเราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยน่ากลัวแล้วก็มานาโรล่ามันจะมีอ่าวปิดซึ่งมันมีโขดหินป้องกันทำให้สามารถว่ายน้ำได้คลื่นไม่ใหญ่มากเกินไปนักมีความลับอะไรจะบอกความลับของชิโกแทเร่เนี่ยจะบอกว่าน้ำทะเลที่เนี่ยเค็มเหมือนกันวันนี้มีคลิปโบนัสเพราะว่าเวลากลับมานอรอล่าแล้วเราเห็นว่าเขาปิดถนนอันหนึ่งเพื่อที่จะจัดงานแต่งงานปรากฏว่าก็มาเจอทีเด็ดเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนที่ชาวเมืองนี้เขาฉลองการสิ้นสุดของฤดูร้อนไม่ใช่ฤดูใบไม้ฤดูร้อนภาษาอิตาเลียนเรียกว่า Notte Bianca หรือว่า White Night ซึ่งผู้คนที่มาร่วมงานก็จะต้องแต่งตัวสีขาวทั้งหมดถือว่าข้าพเจ้าแต่งตัวได้เข้ามากวันนี้ถือว่าแต้มบุญเรายังสูงอยู่ยังมีบุญอยู่เพราะว่าไปเที่ยวเมืองไหนๆก็แดดออกฟ้าสีสดใสถ่ายรูปได้สวยงามเราก็มาปิดวันของวันนี้ด้วยหมู่บ้านมานาโรล่าซึ่งได้เกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามถามว่าพระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยไหมหรอก็สวยนะแต่มันไม่ได้สวยที่พระอาทิตย์ตกดินไงมันสวยที่นี่ที่หมู่บ้านไปดูพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกให้ไปดูกับคนที่รักที่สุดใช่ไหมเราก็หันซ้ายหันขวาไม่มีใครก็มาดูกับปูนี่แหละตัวปูเองนี่แหละเป็นคนรักที่สุดหรือว่าก็ทิปกับของคนอื่นของชาวบ้านอย่างเช่นที่อยู่ข้างหลังนะจากเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วก็รอถ่ายรูปจนพระอาทิตย์ตกดินจนท้องฟ้ามืดครึ้มขนาดนี้แล้วปรากฏว่ารถไฟมันก็ไม่ได้วิ่งถี่เหมือนเมื่อตอนกลางวันแล้วตอนนี้มันก็วิ่งทุกชั่วโมงแล้วก็มีเวลาเหลืออีก30นาทีอะไรจะดีไปกว่าเบียร์เย็นอะไรจะดีไปกว่าวายเย็นๆของชิงคุเทเรเราก็เป็นขี้เมากัน2คนเพราะว่าแก้วก็ไม่มียกซดขวดดื่มแบบนี้เลยจ้าเยี่ยม